ชื่อไลฟ์ โอเคค่ะตอนนี้กำลังไลฟ์แล้วนะคะคุณค่ะครับไปค่ะเข้ามาเลยค่ะรู้จักแล้วค่ะมาเขียนแล้วค่ะไม่เขียนแล้วค่ะยังค่ะกดไลค์ไม่ถึง10 วิแล้วค่ะครบ10 ล้านคนผมจะเริ่มพูดโอ้โห10 ล้านคนได้พูดเมื่อไหร่ดีซีรีส์ออนจบแล้ว ได้พูดยัง9 ล้านกว่าแล้วค่ะอุ้ย9 ล้านแล้วเหรอ โอ้ยใกล้10 ล้านแล้วดิเป็นคนที่นี่เหมือนกันโปรโมทเพลงให้น้องก่อน เราเดี๋ยวเปิดไลฟ์ไม่ได้ไง ในค่ายเราก็เปิดไม่ได้หรอขอโทษตอนไลฟ์มันจะไม่ขึ้นเขาจับหมดเลย I'm so sorry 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 กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วเหรอกลับมาแล้วเหรอพี่ครับหลังจากที่เด้งไปรอบหนึ่งเพราะว่าลิขสิทธิ์เสียงโดนแบนมากฮะเราทำงานกันมาเป็น10 ปีเราพลาดแบบงงๆเหมือนกันนะ เดิมเลยสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้กำลังกลับมาถึง100,000 คนแล้วค่ะอุ้ยจาก9 ล้านเป็นการท้าทายมาก ท้ายทานอำนาจมืดมากโอเคผมรับทราบแล้วสวัสดีครับนักแสดงหน้าใหม่สิงโตปรัชญาครับครับผมคิดพิรวัตรครับเป็นยังไงบ้างคะคือบรรยากาศวันนี้ผมรู้สึกว่าบรรยากาศดูน่าคิดถึงไม่เท่าไหร่แต่บรรยากาศรู้สึกว่าหลังกล้องวันนี้ดูวุ่นวายมากวันนี้ผมรู้สึกญาติวันนี้วันนี้มันยืนยันว่าเราไลฟ์อยู่สตูดิโอไม่ใช่ตลาดนัดมสวเหมือนไลฟ์อยู่หลังตลาดนัดมสวเลย วันนี้รู้สึกเหมือนรวมญาติจริงวันแม่พิรยาเขาคิดถึงไงก็มาต้อนรับน้องสิงห์ไงเวลคัมน้องสิงห์13 ขวบผมแค่แซวไปว่าวันแถลงข่าวซีรีส์ไม่เจอพี่หวาเลยวันนี้เจอทุกคนเลยเจอครบเลยก็เวลคัมไงคะครับให้เรียกว่าอะไรให้เรียกว่าน้องสิงห์ครับน้องสิงห์ทำไมถึงต้องเป็นน้องสิงห์เพราะว่าอายุ13ครับเลข13มาจากไหน13มาจากอายุจริงๆใช่พอนับเดือนปุ๊บมัน13พอดีแต่เมื่อกี้บอกว่าน้องสิงห์3 ขวบก็แฟนคลับจะเรียกว่าเมื่อก่อนจะเรียกว่าน้องคิด3 ขวบพี่สิงห์4 ขวบอะไรประมาณนี้นี่ก็โตขึ้นมาแล้วใช่ผ่านไป7 ปีไงก็13พอดีเอ๊ะ7 บวก 3 เป็น 10ก็เราสิจบเลยนะบอกไปว่าจบอะไรลูกผมจบเศรษฐศาสตร์เกษตรครับผมก็เคยเรียนเศรษฐศาสตร์เกษตรครั้งหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่าเมื่อกี้เราบวกเลขอะไรนะบวกเลข7 บวก 3 เท่ากับ13ครับใช่ภูมิใจแม่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เนี่ยไม่มีแม่ช่วยนะเป็นเมื่อกี้ที่ถามคำถามแรกเป็นยังไงบรรยากาศเพราะแบบว่าวันนี้ถือว่าเป็นการเดินสายแบบเดิมคิวตั้งแต่เช้าเป็นไงบ้างคิดสิ่งไม่ได้เดินสายโปรโมทอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่มีเป็นผลงานแล้วได้มามีวันโปรโมทแบบนี้ก็นานมากนานมากใช่นานมากใช่ครับแล้วก็คิดถึงพอแบบคิดถึงนะแบบบรรยากาศที่แบบมาตึกแล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบนั่งรถตู้ออกไปที่สำนักข่าวข้างนอกบ้างหรือว่าวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนเลยวันนี้อยู่ที่นี่เลยแล้วเดี๋ยวจะมีพี่ๆนักข่าวมานั่งคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ห่างหายจากบรรยากาศนี้ไปนานพอสมควรเหมือนกันครับจริงๆนี่ว่าเราคิดถึงความรู้สึกของการต่อปากต่อคำกับแฟนคลับบ้างละต่อปากต่อคำกับพี่ๆบ้างละอะไรเงี้ยครับคือคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ใช่การต่อปากต่อคำพูดไปเรื่อยแต่จริงๆก่อนหน้านี้พวกคุณก็คือตอนที่แยกย้ายไปต่างคนก็ต่างแบบไปทำงานมันเหงานะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยอย่างไม่ใช่เมื่อก่อนตอนนี้คือคุณนั่งด้วยกันแต่ก่อนหน้านี้คือแบบต่างคนต่างแบบเดียวก่อนหน้านี้ที่ก็มีนั่งด้วยกันแต่ว่าไม่ได้พาร์ทของการทำงานเหมือนกับว่านัดกันนอกรอบมากกว่าแต่ว่าอันเนี้ยหมายถึงว่านั่งทำงานด้วยกันอยู่ข้างๆกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าบรรยากาศก่อนหน้านี้ตอนแยกไปมันจะเป็นงานถ่ายทำซะเยอะเข้ากองไปอยู่ในสตูจะไม่ค่อยมีแบบเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะวันนี้เลยมาโปรโมทมาพูดคุยมาเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีแนวนี้ในช่วงที่ผ่านมาใช่ครับได้กลับมาทำงานร่วมกันไปแฮปปี้มาถึงก็ประชุมคอนเสิร์ตเลยแล้วแบบไฟแรงกันมากอ่ะแบบโอ้ยคิดสิ่งนัดปุ๊บได้เลยนัดเลยแล้วก็ไปนั่งคุยงานจนได้ดับแรกเลยอ่ะเดโมแรกเสร็จเลยเดโมแรกของคอนเสิร์ตแล้วก็คือดับหนึ่งของคอนเสิร์ตเพลงทั้งหมดถูกลิสต์ออกมาแล้วที่เหลือก็แค่ว่าต้องตบกันว่าพาร์ทไหนควรจะเรียงยังไงเช่นจะเอาเพลง
กราฟของคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องมานั่งตบกันแล้วก็เพลงไหนที่เรื่องลิขสิทธิ์มีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอเป็นให้ทีมงานช่วยเช็คกันอีกที แล้วถ้าย้อนกลับไปอ่ะตอนที่จะต้องมีคอนเสิร์ตคู่กันเมื่อก่อนอ่ะดับแรกผ่านมาหรือว่า อีก1 เดือน โหนานอ่ะผมใช้เวลานานด้วยความที่อ่อนประสบการณ์ด้วยครับ เราไม่เคยมานั่งเขียนดราฟต์คอนเสิร์ตเราก็ไม่รู้ไงว่าเขียนแค่นี้ความจริงพอแล้ว บางอย่างต้องไปนัดหน้างานเอาบางอย่างต้องเป็นเมจิกโมเมนต์จริงๆหรืออะไรเงี้ยครับเราไม่รู้ไงเราเลยลิสต์ทุกอย่างไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับพอมาครั้งนี้ทุกอย่างมันเลยดูเสร็จเร็วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ เราสามารถฟุ้งเฟ้อไปก่อนได้ว่าเราจะเอาอันนู่นอันนี้เอาอะไรใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายแล้วมันจะเริ่มค่อยๆตบกันเข้ามาให้มันอยู่ในสเกล เพราะฉะนั้นการขายบัตรหมดก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่า นั่นบ่งบอกถึงเวลาคิดสิงฟุ้งเฟ้อในเรื่องของโปรดักชันอะไรแล้วเราจะได้ผ่าน เดี๋ยวนะถ่ายเป็นวันที่เท่าไหร่นะ 4 วันที่ 4 พฤษภาคมนี้เวลา 10 โมงทางไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับผม อย่าบอกแฟนๆไว้เลยว่าถ้าเกิดว่ามันโซเอาจริงๆเนี่ยคิดสิงจะมีอิสระมากในการ ในการฟุ้งเฟ้อทุกอย่าง คุณจะได้เห็นโชว์สุดอลังการ ไม่งั้นนำเสนอแบบว่า ขายงานลูกค้าเลยขายงานลูกค้าเลย เพราะว่าเราจะเสนอไปดับเป็นเท่าไหร่เราจะไม่โดนตีกลับ ใช่จะไม่ถูก ก็คือเราเดินเข้า มาแล้วพวกเขามาแล้ว คือผู้ปกครองใช้อิสระมาก ผู้ปกครองใช้อิสระคิดสิ่งมากถ้าคิดสิ่งทำการบ้านมาดี ใช่นั่นหมายความว่าตอนส่งการบ้านปุ๊บเราจะไม่ถูกตีกลับมาคัดลายมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คิดสิ่ง เราจะไม่เจอประโยคว่าคิดสิ่งพี่ว่าตรงนี้ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะบัตรโซเอาเราทำ ถ้าบัตรโซเอาปุ๊บ ทำอะไรก็ได้เลย ใช่ เออ จะโหนสลิงลงมาจากโดมข้างบนลงมาข้างล่างทำได้ ทุกที่นั่นจะได้เห็นเราอย่างใกล้ชิด ใช่ คือเคนเนี่ยจะเป็นเหล็กเลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่โซเอาปุ๊บเคนทำจากพลาสติก เป็นเคนกระดาษ มีคำถามบอกว่าทำอย่างกับคุณจะโหดสลิงคุณกีรวัตร ถ้าโซเอาผมยอมผมสู้ โอ้ยจากตอนแรกไม่มีตอนนี้ก็คืองอกแล้ว มาแล้วสลิงมา ตอนแรกก็คือสมมติว่าวางอะไรไว้ ตอนนี้ก็คืองอกมาทีละอย่าง2 อย่าง แต่รู้สึกว่าพออายุเยอะขึ้นเวลาที่ตัวเองไปอยู่ในที่สูงอ่ะมันเริ่มหน้ามืดเหมือนกันนะ มันเริ่มแบบหน้ามืดแล้วอ่ะม ไม่แต่ว่าคือแปลว่าการกลับมาทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยพวกคุณดูโฟล์มากขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่แบบกว่าจะคิดได้เป็นสเต็ปแต่อันนี้คือดูโฟล์แบบมองหน้าเอ้ยฉันทำได้เลยอย่างเงี้ยหรอ ตอนนั้นมันเป็นเหมือนเด็กขยันที่ไม่รู้จักความพอดี แต่ก็ขยันไฟแรงและอยากทำทุกๆอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าบางอย่างมันล้นเกินไป หรือบางอย่างที่เราต้องโฟกัสแต่มันดันขาดเพราะว่าโฟกัสผิดจุดอะไรอย่างเงี้ยครับครั้งนี้ผมว่าเราน่าจะ 1เราโฟกัสถูกจุดมากขึ้น เรามีประสบการณ์มากขึ้น เราคุยกับทีมงานมากขึ้นว่าเราต้องการอะไร เรากดดันทีมงานแหละไม่ได้อะไรหรอกเราก็ จริงเหมือนแบบพอเรากลับมาในพาร์ทที่เราโตขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราต้องการงานให้มันออกมาดีตามที่เราต้องการอะเราต้องคุยกับทีมงานให้มากขึ้น ใช่ เราต้องไฟให้งานเรามากขึ้น แต่ทุกอย่างจะเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็เป็นแบบไม่ได้เป็นเด็กงองแงเหมือนตอนนั้นและอย่างเช่นสมมติตอนนี้เราวางแผนแล้วว่าเราอยากให้บัตรขายดีอะไรเงี้ยครับคิดสิงก็จะพยายามทำให้ทุกๆคนรู้สึกได้ว่า เพราะอะไรถึงอยากมาคอนเสิร์ตนี้ จะไม่ได้แบบว่าซื้อเถอะนะซื้อเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว อ่ะ ใช่ครับ คำถามคือ เพราะอะไรถึงอยากจะมาร่วมพีรยาปาร์ตี้คะแฟนๆจะแบบเอ้ยความพิเศษมันอยู่ตรงไหนอะ คือเอาแน่ๆแล้วหนึ่งนะการกลับมาเจอกันของคิดสิงและการทำคอนเสิร์ตอันนี้ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าการกลับมาเจอครั้งนี้มันดูน่าคิดถึงมันดูน่าติดตาม แต่อันนี้พูดในแง่ว่าเราเขียนเดโม1เสร็จแล้วนะผมรู้สึกว่าโชว์ทุกๆอย่างที่เราเขียนเสร็จแล้วรวมถึงทั้งเมจิกโมเมนต์ที่ผมคาดหวังกับคู่ของเราเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น แล้วความใหม่ความแปลกความที่คาดไม่ถึงก็จะเข้ามามากขึ้นด้วยครับใช่ครับ แป๊บนึงนะคะ ครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนไลฟ์เมื่อกี้เนี่ย ครับ ความวุ่นวายก็เยอะแล้ว ตอนนี้ความวุ่นวายใหม่เยอะแล้ว พี่ใหญ่มาพี่ใหญ่มึงไงพี่ เออพี่ก่อนเลยนะ นี่พี่ใหญ่ของเรามาดูเลย พี่ยอมอยากเห็นอะไรในตัวน้องสองคน ผมอยากเห็นความดราม่าบนเวทีของเขาครับ เอ้ย คนนี้เนี่ยเขาเด่นทางด้านความดราม่า แน่ การการร้อยเรียงเพลงของเขา แล้ว เราต้องเฉลยก่อนว่าคนที่พูดประโยคเดี๋ยวคุณต้องไปเฉลยก่อนว่าคุณ สวัสดีครับหน้าสดครับพี่ กูว่าอะไรเนี่ยคือตลาดของสองเราแน่เลยไม่เคยเห็นเนี่ย ก็คือเมื่อกี้เรามีเกมพิเศษมา ครับ ถามคำถามว่าอยากเห็นอะไร
โนกฎเกณฑ์ใดๆครับ แจ้งให้ทราบอีกแล้ว เมื่อกี้พี่ออฟจุมค่ะบอกว่าอยากเห็นความดราม่าแกเห็นไหมคะคุณออฟจุมฝากคำถามมา ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่าคลิปสิงห์พี่ออฟพี่การพี่เตพี่นิวแต่ละคู่เนี่ยจะมีไทป์การทำโชว์ ของตัวเองเลย ของตัวเองชัดเจนมาก ชัดเจนมาก แล้วก็จุดเด่นหนึ่งของคลิปสิงโตคือความดราม่าความแบบอิโมชัน a ลในโชว์แต่ละโชว์ที่สาดพลังใส่กันครับผม จริงๆนะ อันนี้ได้เห็นแน่ เวลาดูโชว์พวกคุณคือความอินเนอร์เวลาที่เนี่ยพวกคุณมีเยอะมากนะเวลาแบบ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราได้ represent ออกมาด้วย เพราะว่าหลายๆโชว์ที่ผ่านมาแล้วมันเป็นโชว์ที่ถูกพูดถึงก็เราก็คาดหวัง เลย ใช่เราก็คาดหวังตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วว่ามันต้องออกมาแบบฟาดกันหรือว่าสาดกันด้วยอารมณ์อย่างนั้นแล้วพอมันออกมาแล้วทุกคนพูดถึงก็แอบดีใจเหมือนกัน และคาดว่าสิ่งที่ทุกคนอยากเห็น ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นในคอนเสิร์ตในครั้งนี้เหมือนกัน เมื่อคราวที่แล้วตีมมันแบบไฟลุก ครับ ในครั้งนี้คือจะแบบเป็นไฟลุกหรือน้ำท่วมคะ ผมว่าฟิลครั้งนี้ ผมเปรียบแฟนคลับเขาชอบเปรียบเทียบตัวเองเป็นปลาสวายเนาะผมคิดว่าธีมครั้งเนี้ยจะเป็นการป้อนขนมปังที่เป็นขนมปังหลายรูปแบบมากๆ ขนมปังที่แบบเพิ่งอบออกมาจากไมโครเวฟเลยร้อนๆอุ่นๆเลยพร้อมทานเลย หรือเป็นแบบขนมปังไอติมแบบไผ่ทองอ่ะแบบไอติมเย็นๆคูลๆก็มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าขนมปังมีทุกรสชาติ รอบนี้คือแบบว่าการกลับมาครั้งนี้ต้องไม่ธรรมดา ต้องไม่ธรรมดา อย่างพี่พอบอกว่าเฮ้ยพวกคุณกลับมาพี่คิดเลยว่าเมื่อคราวที่แล้วพี่ไปดูแล้วแบบโอ้คุณทำขนาดนั้นครั้งนี้พวกคุณต้องพิเศษกว่า ตอนนี้กำลังนั่งคุยกันอยู่ว่าเดโมแรกเสร็จแล้ว แต่ว่าเราอยากแก้เดโมที่2อยากใส่อะไรเข้าไป เราอยากใส่ความเกินความคาดหวังเข้าไป คือตอนนี้หลายๆอย่างอาจจะดูแบบว่าผมกลัวแฟนคลับจับทางได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาจจะมีโชว์ที่มันดูแปลกขึ้น ดูแบบเฮ้ยไม่เคยทำอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีบนเวทีนี้ด้วยกำลังนั่งหากันอยู่ หรือว่าบางโชว์เราก็รู้สึกว่าเราจะขยายมากขึ้น ขยี้หน่อย ใช่ครับอะไรที่มันแบบว่าดีอยู่แล้วอาจจะเน้นขึ้นไปอีก สิ่งที่ต้องพกไปคืออะไรกระดาษทิชชู่ไหมน้ำไหมพอแบบไฟมันลุกเยอะๆต้องสาดน้ำใส่กันไหม ไม่น่าเชื่อนะว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมาของคิดสิ่งคืออะไรชู่จริงๆไม่น่าเชื่อมันเป็นอย่างนั้นทุกครั้งอัน ฮะผมเป็นคนเสนอเพลงเฉยๆผมไม่ได้คิดว่ามันจะออกมาดราม่าใดๆเลยผมแค่ชอบเพลงแล้วก็เสนอไปทางคริสแล้วคริสก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่น่าจะทำโชว์ได้นะอย่างนี้ เพราะว่าคนนี้คือไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่แต่คนนี้ต้องใช้ตลอดเลย ไม่ผมก็ไม่ต้องใช้แล้วแต่ผมหมายถึงว่าที่เตรียมอะไรชู่มา เพื่อให้พวกคุณใช้ เดี๋ยวนะคุณไม่ต้องใช้แล้วเหรอ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ แล้ว ตอนนี้เราจะได้เห็นน้ำตาของคริสธีรวัฒน์แล้ว ไม่มี ผมว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะพกมาด้วยแบบความสุข เต็มอิ่มถ้าร้องไห้คือร้องด้วยความปิติ โอ้ น้ำตาเนี่ยจะออกจากหัวตาไม่ได้ออกจากหางตา นี่ เฮ้ยแย่มาก แย่มากในการขยายภาพพันนาโวหารนั้น 3 ปีที่ไม่ได้ทำงานร่วมกันไม่หรอก โทษนะฮะ วุ่นวายมาก เป็นไลฟ์โอ้ เดี๋ยวนะเรามีแขกรับเชิญเมื่อกี้คุณจุมพลเขามีคำถามไปแล้วว่าอยากเห็นอะไรแขกรับเชิญคนต่อไปคุณอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ตนี้ สวัสดีครับ ถ้าแบบถ้าพี่เตต้องมาดูคอนคิดสิงพี่คาดหวังว่าอยากจะเห็นอะไร โอ้ย คือเพลงที่แบบเป็นภาพอัพสมมติที่เราทำงานด้วยกันมา หรือว่าเพลงหนึ่งที่แบบเป็นภาพจำของเพลงสิงห์คือเพลงงานเต้นรำทั้งหมดจำโชว์เนี่ยได้แบบเป็นโชว์แบบเหมือนแบบเขาเรียกโชว์ที่ฝังใจของเพลงสิงห์ ฝังใจเหมือนกันเพราะต้องขึ้นสลิงนะ ใช่นั่นแหละมันเป็นเพราะอะไรนั้นอ่ะ อันนั้นพิรยาปาร์ตี้แหละ ใช่ ใช่ไหมอันนั้นพิรยา ใช่พิรยา อันนี้พิรยาปาร์ตี้ Begin Again Begin Again and Again and Again Again ก็นี่แหละครับที่อยากจะเห็น อยากจะเห็น again and again and again สมมติว่าคุณสิงโตแบบเต้นฮิตมีอัพเลยเนี่ยคิดว่าเป็นไงเต้นคนเดียวด้วยนะ เพราะว่าอยากให้เต้นเพราะว่าเพิ่งไปดูมาในแฟน ใน เบบีใช่ไหมออฟเขาทำแค่1 ที ก็เลยอยากให้สิงห์ทำที่เหลือเผื่อที่ออฟไม่ได้ทำทั้งหมดจำนวนครั้งที่ เหลืออยู่ ที่เหลือให้สิงห์ทำแทนที่ออฟ พี่ผมยังไม่ได้แซวพี่เลยนะพี่
พี่เอามาจุดไฟลากให้กับฉันที่เราไม่ได้ใช้ในงาน LL ไปใช้ เพราะตอนนั้นไบรท์กับคริสบอกว่าไบรท์หรือคริสนะที่บอกว่าเพลง ไม่รู้จักพี่บอกว่าไม่รู้จัก อ๋อของวีนัทใช่ไหม เอาไลฟ์กันด้วย ก็ต้องเอาชุดเตนิวมาใส่นะที่โชว์เนี่ยชุดนั้นเนี่ยชุดเลื่อมอ่ะ อยากเห็นสิ่งที่ใส่เหมือนกันนะ ชุดเลื่อม อุ้ยผมเห็นพี่นิวใส่แล้วผมแสบตามากเลยมันปิ๊ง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  มีชุดนั้นนะ เดี๋ยวรอดูวันที่เท่าไหร่นะครับ 15ครับพี่ชาย 15 ไม่ เสื้อวันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนั้นคือที่ซื้อ อ๋อ ตั๋ นี่ ว คือจะรู้ว่ามีสติหรือเปล่าคือว่าเป็นที่ไหนบ้างพอมีสติเป็นที่สมแล้ว ยูเนนฮอยูเนนฮอยูเนนฮอ เดี๋ยวไปดู ได้ครับ จะรอดูอะไรใหม่ อุ้ย อ่ะ ๆอะไรนะครับดูโชว์สุดๆของ อ๋อ ไม่แต่ว่าภาพจำของอีกอย่างหนึ่งคือมีความแบบดราม่า นี่ ร็อก ทุกคน เมื่อกี้คุณจุงเขาก็พูดแบ เนี่ย บนี้ ดราม่าร็อกเข้มข้นอินเทนส์ด้วยความรู้สึกอย่างเงี้ย อ่า ของเขา อันนี้พี่เต้คำถามคำถามสุดท้ายคือพี่เต้คิดว่าใครจะร้องไห้ก่อนกัน ใครจะร้องไห้คริส เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะไม่ร้องพี่เต้ ไม่บอกว่าถ้าร้องอ่ะก็จะร้องด้วยความปิติน้ำตาน่าจะออกจากหัวตาไม่ใช่หางตา จริงเหรอถ้าปิติต่อจากหัวตาเหรอ ใช่ ถ้าเกิดว่าเสียใจจะออกจากหางตา แต่ว่าเราจะไม่เสียใจไงเราจะแฮป แต่ ปี้ ถ้ามีลูกจะออกจากหัวอะไร หัวนมใช่ขอบคุณครับพี่ อะไร ถ้า คะ ร้องไห้ที่หัวตาหางตาแบบ8,500ต้องได้เห็นแล้วนะ ต้องให้เห็นต้องได้เห็น พี่เต้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะเป็นไรพี่นี่เหมือนกัน พี่ วันนี้วุ่นวายจังเลย คุณไม่ได้พิเศษอย่างนี้อะ อ่ะมาไลน์หนึ่งมา มาอีกหนึ่ง มา มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง เราต้องการอะไรไหน อ่ะน้องชาย อะไรครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคิดสิงห์มีคอนเสิร์ตอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ต อยากเห็นพี่คิดพี่สิงโตเต้น แล้วพี่คิดร้องเพลง ไม่แต่พี่โฟต้องโชว์ ถ้าพี่สิงโตเต้น อยากให้เต้นเพลงอะไร Hit Me Up โชว์เลยโชว์เลยค่ะ ดีแล้ว มันมาทิ้งบอมแล้วมันก็ไปเลย นี่ไง แต่ว่า ไม่คนชมทางบ้านก็ต้องดูถ้าโซเอาทุกอย่างจะได้เห็น ไอ้เจ้าโฟส หุ้ยดูหลายๆคนอยากเห็นพี่สิงห์เต้นจังเล ใช่ ย ก็ที่บอกว่าถ้าบัตรโซเอาภายใน5 นาทีปุ๊บจะได้เห็นหมดที่พูดมาในไลฟ์ เฮ้ยถ้า5 นาทีเลยนะ ยอมเถอะ อ่ะถ้า 5 นาทีเอาเลยทำให้เลย ถ้า 5 นาที แป๊บนึงนะเป็นคู่จิ้นที่พูดเลยไม่คิดหมดเลย ไม่รู้แหละ ผมจะกดบัตรเองด้วยแล้วเนี่ย อยากเห็น ไม่อยู่ต้องโดนนะ ไม่แต่ แต่ไม่ถึงที่การพูดนี้ไม่สนใจร่วมกันดูเลยค่ะ แล้วคือเพลงที่ทุกคนอยากให้พี่สิงห์เล่นด้วย เป็นฮิตมีอัพเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ซิกแพคต้องมาแล้ว เอ นะ อคาดหวังแล้วนะคุณ5 นาที แต่ว่าคริสจะเป็นนี่นะอโศกาเมคอัพ ผมจะเต้นนี้โคดวิ่ง โคดซิ่ง ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่แปลว่าอันนี้เมื่อกี้คุณพูดแล้วนะแล้วคือมันไลฟ์มันหมายถึงว่าพี่ไม่มีการตัดให้แล้วนะ5 นาทีคุณสิงโต ถ้าบัตรขายหมด5 นาที จะต้องได้เห็นแล้วนะ อ่ะผมพูดอะไรผมทำจริงเสมอ นี่อุ้ยเอาจริงไม่เคยคิดอยากอ้อนวอนเลยกูอยากเห็นขอร้องเถอะ ถ้า5 นาทีโซเอาแต่ถ้าไม่ถึง2 นาทีก็คืออยอากเห็น ต้องได้เยอะกว่านั้นนะ แล้ว2 นาทีอ่ะเขา2 นาทีทำอะไร 2 นาทีเหรอครับ ถ้าแบบขายหมดภายใน2 นาที1 นาทีอะไรเงี้ย ฮัลโหลครับเทรนเนอร์ นี่ เฮ้ยนั่นหมายความว่าอาจจะได้เห็นแบบเหมือนใน MV เลยเหรอครับ เราก็จริงจังอะไรกันเรื่องแบบนี้เลย แต่บอกไว้ก่อนนะผมไม่ร้องนะบอกเพลงอย่างเดียวเขาร้องแต่ผมเต้นไม่ได้ได้ เพราะว่าผมแยกประสาทไม่ได้ไงไม่ อุ้ย ใช่อะไร แค่เห็นพี่สิงห์แค่คำว่าฮิตมีอัพมาอยู่กับสิงโตปรัชญาก็เรื่องใหม่แล้ว เกินความคาดหมายแล้วแค่เนี้ย เราแบบ เมื่อกี้ที่เข้ามาแต่ละคนก็เกินความคาดหมายครับ เราคอยเลยอ่ะเมื่อกี้พูดว่า3 ปีที่หายกันไปมาเป็นยังไงบ้าง คุณเติบโตกันขึ้นมาก น้ำหนักก็ขึ้น อันนั้นไม่ต้องบอกคุณเติบโตกันขึ้นมาก ก็ดีครับได้กระจายไปเจอกับคนที่อยู่นอกคอมฟอร์ทโซนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ รุ่นแม่ รุ่นเพื่อน รุ่นพ่อ รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเราได้ไปเจอพวกเขาได้ไปรู้จักกับพวกเขาด้วยก่อนที่พวกเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ดีมากๆเหมือนกันเป็นจังหวะที่ดีครับ พี่สิงห์อะ
อย่างที่บอกเลยคือมันเหมือนกับว่าเราหลุดออกจากคอมฟอร์ตโซนของตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วการกลับมาในครั้งนี้มันทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น ประสบการณ์ทั้งในด้านของการทำงานและในด้านของการใช้ชีวิต แล้วเราเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้ในการทำงานในปัจจุบันของเรา แม้กระทั่งในคอนเสิร์ตที่กำลังจะถูกจัดขึ้น คุณก็จะได้เห็นคลิปกับสิ่งในพาร์ทที่โตขึ้นกว่าครั้งที่แล้วมากพอสมควรเลยครับ จะได้เห็นในพาร์ทที่กล้าขึ้นเยอะ ไปรอดูกัน ไปรอดูกัน อย่างพี่เองก็รู้สึกว่าการกลับมาของครั้งนี้ของพี่สิงห์ก็กล้าขึ้นเยอะเหมือนกัน สบายตัวขึ้น เราแอบมั่น มาแล้ว เราแอบมั่นในตัวเองมากขึ้น เราแค่รู้สึกว่าอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยให้เห็นชัดๆคือเรามีความรู้สึกว่าบางเพลงอ่ะมันท้าทายเรามากเกินความรู้สึกว่าเราจะทำได้ด้วยซ้ำแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากทำถ้าเรามีเวลาซ้อม เราคิดว่ามันจะออกมาทำเราจะทำได้และจะออกมาดี เพราะงั้นหลายๆเพลงที่ถูกเลือกลงไปอ่ะค่อนข้างเป็นเพลงที่ยากมาก คือรอบนี้บอกเลยครับว่าคิดสิ่งเลือกเพลงชาเลนจ์ตัวเองเยอะมาก คือเราจะมาคุยกันว่าครั้งนี้อยากให้คอนเสิร์ตอ่ะมันไม่ได้แบบเรียบๆทุกอย่างคาดเดาได้ไปหมดอยากให้มีโชว์ชาเลนจ์โชว์ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเหนื่อยกับมันหน่อยนะเราถึงจะทำมันออกมาได้ เราต้องชาเลนจ์ตัวเองหน่อยนะเราถึงจะผ่านโชว์นี้ไปได้ อยากให้มีโชว์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆด้วยใช่ครับ ก็คือแค่สิ่งเลือกเพลงเองเมื่อตอนเช้าก็คือกิ้งไปหาพี่แนนครับพรุ่งนี้เรียนร้องเพลง เตรียมเล่นร้องเพลงหน่อยครับ คือแปลว่าคุณสองคนต้องเตรียมตัวกันเยอะมาก ไม่ใช่แค่แบบโอเคคุณกลับมาแล้วโชว์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนี้คือคลิปเขาก็ทำโชว์อยู่ในขณะที่ผมก็เริ่มต้องกลับไปเรียนร้องเพลงแล้วเพราะว่าไม่ได้ใช้ร้องเพลงแบบจริงๆจังๆนาน คือว่าข้อดีของคิดสิ่งอย่างหนึ่งคือเราไปด้วยกันนั่นหมายความว่าพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเราจะมารอคิวซ้อมจากค่ายอย่างเดียวอ่ะไม่พอเราอยากนัดไปซ้อมกันเองจัดคิววันซ้อมกันเอง เราอยากซ้อมล่วงหน้าก่อนถึงวันคอนเสิร์ตสักเดือนหนึ่งตอนนี้เราเริ่มวางแผนกันเองแล้วว่าอ๋อโอเคเราเคยเจอแผลมาจากคอนเสิร์ตก่อนๆที่พอซ้อมไม่พอปุ๊บไม่มั่นใจเต้นผิดดูแบบไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับรอบนี้คิดสิ่งเลยวางแผนวันซ้อมกันเองเลยเราเลือกกันก่อนเลยอะไรเงี้ยครับจะไม่รอจากค่ายอย่างเดียวใช่ครับรอกันไปรอกันมาก็เลยไม่ได้ซ้อมตรงกันสักทีอะไรเงี้ยก็ปัจจุบันก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดไม่ได้ซ้อมตรงกันก็เอาเพลงในส่วนของตัวเอง หรือว่าเนื้อในส่วนของตัวเองไว้ก่อนใช่หรือว่าถ้ายังไม่มีคิวมานัดมาซ้อมที่ตึกหรือว่าไปที่ห้องซ้อมอะไรเงี้ยครับเราจะนัดกันซ้อมกันเองที่บ้านแหละตอนนี้ผมกำลังเซตห้องซ้อมขึ้นมาเพื่อให้คิดสิ่งได้มาซ้อมกันเองผมก็มีบ้านไว้ร้องเพลงแล้วฮะใช่ไม่ต้องกลัวว่าห้องข้างจะลดเสียงทีวีหน่อยครับอะไรเงี้ยเนี่ยเตรียมขนอุปกรณ์หลายๆอย่างไปซ้อมบ้านแกแล้วโทษนะบ้านผมไม่ได้เก็บเสียงไม่ได้เอาอุปกรณ์ดนตรีไปเอาแบบพวกแบบไมค์ลำโพงเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เอาแบบกองไปเอากองไปงานเข้าแน่พี่สิงห์โดนไล่ออกตั้งแต่วันแรกที่เราเข้าไปไม่มีใครไล่ผมได้แต่ว่าอาจจะโดนข้างบ้านมาเคาะแปลว่าครั้งนี้ดูพวกคุณเต็มที่มากแบบโอ้โหเราแค่อยากให้ทุกคนเห็นในพาร์ทที่เราโตขึ้นไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มามากขึ้นไปเจอคนเก่งๆที่นอกคอมฟอร์ตโซนของตัวเองแล้วเรียนรู้จากเขามาหล่อหลอมให้เกิดเป็นคริสสิงโตในปัจจุบันมากขึ้นเท่านั้นเองอยากให้ได้เห็นจริงๆครับเพราะรู้สึกว่าแฟนคลับจะรู้สึกแปลกใหม่จริงๆนะคือแฟนคลับที่อยู่กับเรามา 7-8 ปีอะไรเงี้ยบางทีเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเดิมๆหรือเปล่าความเป็นคิดสิ่งมันดูไม่ได้น่ากรี๊ดขนาดนั้นแล้วอ่ะมันก็นานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมว่าการกลับมาเจอในครั้งนี้มันด้วยความที่มันมีการที่มันแยกกันออกไปก่อนนั่นหมายความว่าทุกๆคนเนี่ยจะถูกเลี้ยงดูถูกเรียนรู้ถูกสังเกตจากเรื่องของตัวเองทั้งนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยอ่ะแล้วพอมาเจอกันปุ๊บมันกลายเป็นสิ่งใหม่จริงๆทั้งในแง่การพูดคุยหลายๆคนคงได้เห็นแล้วเวลาที่ไปออกงานด้วยกันการพูดคุยของคิดสิ่งก็ดูแบบไม่เหมือนเดิมอ่ะมันดูใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยผมยังมานั่งทำความเข้าใจกับตัวเองอยู่เลยเมื่อก่อนคิดสิ่งเป็นแบบนี้เหรอวะเฮ้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เฮ้ยทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้วะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นความใหม่ดีครับเคยคิดไหมว่าเราสองคนจะอยู่กันมาได้นานถึง10 ปีเอาจริงนะคุณสองคนเป็นคนที่มีความต่างกันเยอะสุดเยอะมากคือแต่คนที่มีความต่างกันเยอะขนาดเนี้ยแต่คุณอยู่กันมา10 ปีเคยคิดไหมว่าแบบโอ้เราอยู่กันมาได้ไงวะเคยคิดว่าอยู่ได้เพราะอะไรแต่มันจบด้วยคำนี้เลยว่าเพราะว่าเราให้เกียรติกันครับมันง่ายมากที่คำแค่นี้เลยใช่คือมันไม่ได้บางคนอ่ะ
เหมือนกันมากเลยนะเหมือนกันสุดๆเลยแต่แล้วสนิทกันมากด้วย แต่กลายเป็นว่าเราลืมเรามองข้ามการให้เกียรติกันมันเลยทำให้ต่อให้จะเหมือนหรือต่างก็อยู่กันไม่ได้ครับยิ่งสนิทกันมากผมรู้สึกว่าการยิ่งให้เกียรติกันเป็นเรื่องที่สำคัญมากผมว่าเราอยู่กันได้ด้วยอันนี้ด้วยครับนี่มีความรู้สึกว่าในช่วงหนึ่งของการทำงานช่วงแรกๆเราต่างกันแล้วเราพยายามหาตรงกลางหรือว่าลดทอนซึ่งกันและกันมากกว่า เช่นอย่างสิ่งอาจจะตึงไปคริสอาจจะหย่อนไปในบางมุม ก็ช่วยกันหาตรงกลางที่แบบว่าเฮ้ยบางเรื่องไม่จำเป็นต้องตึงขนาดนั้นก็ได้ บางเรื่องเราก็ไม่ควรหย่อนขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยพอมันเริ่มกลับเข้าหาตรงกลางแล้วมันจะเป็นช่วงหนึ่งที่คริสกับสิงโตทำงานแล้วรู้สึกว่าสบายใจต่อการทำงานด้วยกันมาตลอดจนวันหนึ่งที่แยกกันออกไปเหมือนก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองอันเนี้ยก็เป็นพาร์ทของการไปเรียนรู้สิ่งต่างๆไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การที่กลับมาทำงานในวันเนี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนกลับมาแล้วเจอในพาร์ทที่มันโอเคกว่าเดิมเราไม่ได้แบบยอมกันในทุกเรื่องเราอยู่ด้วยกันมาเมื่อก่อนเราอาจจะยอมเราไม่มีความเห็นอะไรต่างจากสมมติว่าทำงานหนึ่งคิดว่าไงสิ่งโอเคตามนั้นหมดอย่างเงี้ยทุกวันนี้คือสิ่งไม่ได้โอเคตามคริสหมดทุกอย่างสิ่งใส่ความเห็นของตัวเองมากขึ้นสิ่งใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้นคริสแย้งสิ่งในบางสิ่งที่สิ่งรู้สึกว่าที่คริสรู้สึกว่ามันควรทำโชว์ให้มันดีกว่านี้หรือว่างานให้มันออกมาเพอร์เฟกต์กว่านี้ได้อะไรเงี้ยต่างคนต่างใส่ความเห็นของตัวเองเข้าไปมากขึ้นโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามามีปัญหากันนะใช่ก็เลยผมว่ายิ่งโตขึ้นยิ่งคุยกันบ่อยขึ้นยิ่งต้องจับเข่าคุยกันบ่อยขึ้นเพื่อลดปัญหาเมื่อก่อนคุณถ้าพี่สังเกตนะคุณไม่ได้เป็นคนที่จะมาเปิดอกคุยกันขนาดนั้นคือคุณใช้การสังเกตกันนั่นแหละใช่การกลับมาครั้งนี้ดูเหมือนคุณเปิดอกแบบคุยกันมากขึ้นอ่ะส่วนหนึ่งเลยครับ เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าเรารู้สึกว่าต่างคนต่างเชื่อใจกันอยู่ลึกๆแต่ไม่ได้พูดกันออกมาอยู่ทำได้แหละคุณทำได้แหละหรือว่าแล้วก็ปล่อยให้มันดำเนินต่อไปโดยที่ไม่ได้พูดว่าเอ๊ะเราติดอะไรเรามีตรงไหนมันอาจจะมีบางพาร์ทบางงานที่เรารู้สึกแต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ทุกวันนี้คือพาร์ทไหนที่เราเริ่มแล้วเราก็จะพูดแล้วอันนี้ผมว่ามันแปลกๆมันแอบในใจเหมือนกันหรือว่าเพลงนี้มันอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยสิ่งลิสต์เพลงกับลิสต์เพลงมารวมกันในตอนจะทำคอนเสิร์ตเลือกเพลงทำคอนเสิร์ตอ่ะมันมีทั้งเพลงที่เป็นพาร์ทของสิงและเป็นพาร์ทของคริสซึ่งกว่าจะเอามารวมกันตรงกลางได้อ่ะมันก็ผ่านการพูดคุยกันเยอะเหมือนกันจะใช้เพลงของสิงอย่างเดียวก็ไม่ได้กราฟของคอนเสิร์ตมันจะเป็นเพลงช้าอย่างเดียวมันไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องคุยกันปรึกษากันแล้วก็ทำงานและพูดคุยกันให้มากขึ้นคือต้องเน้นแชร์แล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าแบบคิดอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวเพราะอย่างแม้กระทั่งเพลงเดี่ยวของตัวเองอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากแชร์ให้พี่สิงห์รู้เลยว่าผมเลือกเพลงเดี่ยวขึ้นมาทำไมเพลงนี้ผมจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับอยากให้มันทั่วถึงกันหมดในแง่ของข้อมูลเพราะอันนี้จะทำให้ไม่มีปัญหาเลยใช่ครับตอนนี้เรียกว่าที่คุยกันมาตั้งแต่ช่วงหลายชั่วโมงเนี่ยมันมีคำหนึ่งที่คุณสองคนใช้คือคุณคือเซฟโซนคือหมายถึงว่าคุณรู้สึกว่าคำนี้มีผลกับใจผมมากนะพี่อย่าพูดบ่อยผมร้องไห้ได้แต่ที่เราอยู่กันมาหลายชั่วโมงเนี่ยคำนี้เป็นคำที่พี่ได้ยินสิ่งกับคิดพูดบ่อยมากในช่วงเวลานี้สำคัญกับชีวิตผมมากเลยนะรู้ป่ะแบบคือบางทีด้วยความที่เราเป็นพวกแบบพุ่งอ่ะมีอะไรเราพุ่งทำอะไรเราก็จะพุ่งเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องเครียดเยอะเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องอื่นๆเรื่องใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่มีเซฟโซนเอาไว้ผมมั่นใจว่าทุกครั้งที่ผมอยากระบายผมอยากปล่อยออกมาให้หมดเลยว่าตอนนี้ผมเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมั่นใจว่าเขาจะไม่แค่ฟังเฉยๆฟังไปงั้นหรือว่าจะพูดแค่คำว่าสู้ๆนะมันจะมีความคำพูดหลายๆคำที่คนในเซฟโซนผมจะพูดเพื่อบิ้วผมกลับขึ้นมาได้จริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วในขณะเดียวกันผมรู้สึกว่าการที่ผมมีเซฟโซนมันไม่ได้แต่ผมจะเป็นเทคเกอร์อย่างเดียวผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมได้สนับสนุนได้ดูแลได้เทคแคร์ได้ให้บ้างผมรู้สึกอุ่นใจเหมือนกันนะที่แบบเขาอนุญาตให้เราทำอะไรเพื่อเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเซฟโซนถึงสำคัญกับชีวิตผมมากใช่แล้วยิ่งการที่รู้สึกว่าเรา appreciate ต่อการมีเซฟโซนของกันและกันยิ่งสำคัญกับชีวิตผมมากเลยมันแบบมันจะไดฟ์ผมไปได้ผมจะมีแรงไหมหรือไม่มีผ
วกนี้ก็มีผลนะพี่สิงห์อะคนพี่สิงห์ก็ใช้คำนี้เยอะ ใช่เพราะว่าทั้งตัวบุคคลทั้งตัวองค์กรมันค่อนข้างชัดว่าสิ่งทำงานในตรงนี้มาค่อนข้างใช้เวลาหลายปีมากแล้วเพราะเหมือนกันกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำงานกับคิดมันเป็นเซฟโซนอ่ะมันก็ผ่านจุดที่เราต่างต้องปรับด้วยกันมามันไม่ใช่อยู่ๆแป๊บโอ้ยคุณจะเป็นเซฟโซนของเราเลยมันก็ไม่ใช่ไงครับกว่าจะเจอคนที่มันปรับกันได้จนเป็นเซฟโซนอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็พอถึงวันนี้ที่เรากล้าพูดว่าเอ้ยมันก็คือคริสก็คือเซฟโซนในการทำงานของสิงห์ก็คือทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วแฟนคลับเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาอยู่บนเวทีอ่ะเราจะมองกันตลอดมันเหมือนกันพึ่งพากันและกันบนเวทีในงานการทำงานต่างๆเราก็พูดคุยกันมันเหมือนมันไม่ต้องปรับอะไรให้มากมายไม่ต้องคิดอะไรให้เครียดมากมายก่ายกองในมันเข้าใจกันมากพอแล้วอะไรเงี้ยครับในพาร์ทของการเป็นเซฟโซนของกันและกันกลับมาครั้งนี้คุณคิดยิ้มกว้างขึ้นนะใช่รู้สึกว่าคือเราก็ไม่ได้ชอบที่จะแบบว่าพอเราไปทำงานที่ไหนมันเกิดการทะเลาะกันของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แฟนคลับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยากให้ทุกๆอย่างมันถูกที่ถูกทางด้วยที่เราจะแบบสามารถหัวเราะได้ทุกวันโดยที่แบบเรามาหัวเราะในโลกความเป็นจริงแต่ในทวิตตีนเกือบตายอย่างเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกดีเลยนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นแบบผมรู้สึกว่าพอมันถูกที่ถูกทางถูกเวของมันนะผมสามารถมีความสุขได้จริงๆอ่ะมันคือเพียวแฮปปี้อ่ะที่แบบไม่ต้องมาห่วงว่าเดี๋ยวจะไปมีปัญหากันตรงไหนอีกตรงไหนมันจะไปทะเลาะกันไหมหรืออะไรแบบนี้ครับมันก็ให้รับรู้ไว้ว่าเราไม่ได้อยากให้กลับมาเจอกันแล้วหวังอยากจะพุ่งขึ้นไปเหมือนเมื่อก่อนที่เป็นคิดสิงอะไรแบบนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่ากลับมาเพราะความสุขนั่นหมายความว่าทุกคนต้องมีความสุขนะถ้าการกลับมาแล้วทุกคนไม่มีความสุขแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงแสดงว่ายิ้มกว้างในวันนี้ของพวกผมทั้งคู่อ่ะผมอยากให้ทุกคนรักษารอยยิ้มนี้เอาไว้ด้วยนะแล้วผมก็จะรักษารอยยิ้มของพวกคุณไว้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าการกลับมาไม่ได้คาดหวังในเรื่องอย่างอื่นแค่อยากมีเซฟโซนแล้วอยากสบายใจอยากมีความสุขทุกวันที่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นว่าแบบคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ครับหมายถึงว่าที่เมื่อกี้พี่ฝนบอกว่าแบบพี่คิดยิ้มกว้างขึ้นการกลับมาครั้งนี้พี่ก็รู้สึกว่าพี่สิงห์มีความสุขมากขึ้นเอนจอยกับการทำงานมากขึ้นครับเพราะว่าก็หลายๆอย่างหนึ่งคือเหมือนเราต่างเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันมาแล้วเราไม่ใช่แบบเราไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ใช่แค่จูเนียร์แล้วอะไม่ใช่แค่เด็กที่แบบว่าเกิดมาแล้วจากโซตัสแล้วก็ยังใช้ความเป็นโซตัสพุ่งตรงไปอย่างเดียวทุกวันนี้เราสามารถพูดได้ว่าคริสพิรวัตรพิธีกรและศิลปินท่านหนึ่งกับสิงโตปรัชญาที่เป็นนักแสดงท่านหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราพราวตรงนี้มากขึ้นเรายิ้มได้มากขึ้นกับการที่ว่าผลงานต่อๆไปของเรามันจะมีประสบการณ์ของเราจากที่ผ่านมาทำให้ผลงานชิ้นต่อๆไปของเราจะมีคุณค่ามากขึ้นอย่างคอนเสิร์ตเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องออกมาดีมันก็เลยทำให้การทำงานในทุกวันนี้มันเหมือนแบบสบายใจมากขึ้นโฟลว์มากขึ้นแล้วก็ยิ้มได้มากขึ้นถ้าสังเกตก็คือคอนพิเรียปาร์ตี้เนี่ยเราเริ่มทำกันไวมากแล้วก็เริ่มซ้อมกันเองไวมากเหมือนกันดูมีความสุขกับการที่จะได้ทำใช่สนุกมากโทรมานัดว่าจะนัดคุยเรื่องเพลงวันไหนก็ลงมาแล้วก็ไปนั่งคุยกันมันไม่ได้เข้าบริษัทไม่แค่นัดกินข้าวกันแล้วก็คุยเมื่อกี้บอกแล้วนะขายบัตรวันที่เท่าไหร่นะวันที่4 พฤษภาถ้า1 ถึง 2 นาทีอะไรนะ5 นาที5 นาทีถ้าบัตรโซเอาท์คุณอยากจะให้เต้นคุณอยากจะให้อะไรก็เดี๋ยวเจอกันเขายอมมากเลยนะขอบคุณครับพี่ไม่ผมแค่รู้สึกว่าโอ้5 นาทีมันไม่ได้อันนี้บนเพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้เหรออ้าวทำไมคุณขอให้เป็นไปได้อยากเห็นแฟนคลับคนยังไงผมอยากเห็น
ผมไม่ได้ดูถูกแฟนคลับนะ แต่ผมเข้าใจในแง่ของแฟนคลับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทั้งคนต่างประเทศก็เยอะมากแล้วแฟนคลับ นี่เขาจะบนเขาจะสัญญาอะไรนี่เขาแบบว่ามีรู้ไว้แล้วนะ ผมคิดไว้แล้ว รู้ไว้แล้วมีบรรยากาศ มันเป็นอะไรที่ช่วงที่ผ่านมามันต้องใช้ในฐานะคนเป็นแฟนคลับอ่ะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่มันต้องใช้เงินเยอะเพราะงั้น จะ5 นาทีมันดูเป็นไปได้ยาก อยากเห็น จะได้ พี่ก็อยากเห็นพี่บอกเลยว่าพี่อยากเห็น เพราะว่าพี่จะ กูจะลงวันเกิดทุกปีเลยอะเอาจริงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทุกปี เตรียมเลยเขาจะยอมทำอะไรแบบนี้ แล้วแบบติดแทททูติดอะไรอย่างเงี้ยพิรยาไม่อยากเห็นหรอครูสิงโตแบบก็ติดนู่นติดนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เป็นคนที่จะยอมทำอะไรง่ายๆนะ ผมจำได้ว่าล่าสุดที่เห็นอะไรแนวๆเนี้ยคือนู่นเลยนะลิปซิงแบทเทิลนะที่โค้ชเป็นพี่ตูนนะ อันนั้นนานมากนะ ใช่จะได้เห็นแบบนี้อีกมัน ตั้งแต่ยังผอมอยู่เลย อุ้ยนี่อันเนี้ยเรื่องได้เห็น ก็ถ้า5 เลย นาทีเจอฮิตมีอัพแต่ถ้าเกิด2 นาทีก็คือได้เห็นซิกแพคด้วย เขาโทรไปแล้วนะ โทรนัดเทรนเนอร์แล้ว นัดเทรนเนอร์แล้วโอเคค่ะ ครับ ให้ฝาก3 คำ ไม่ได้โทรนัดเทรนเนอร์นะ วันก่อนไปห้างลูวิ่ง จะถอยลู่วิ่ง เกือบแล้วอ่ะปรึกษาแม่ก๊อตก่อนแม่ก๊อตเขามีสปอน ให้นิยามคริสสิงห์ณวันนี้นะคะให้นิยามคริสสิงห์ณวันนี้คุณนิยามคริสสิงห์ณวันนี้ไว้ยังไง ณวันนี้เหรอ คิดสิ่งนะวันนี้สำหรับสิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองอ่ะกลับมาอยู่ในเซฟโซนของตัวเอง หมายถึงว่าเราออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วกลับมาเป็นคิดสิ่งในวันนี้คือกลับมาอยู่ในเซฟโซนโดยการที่มีประสบการณ์มีอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น รู้สึกว่าในคำนิยามคงเป็นคำว่า ครอบครัวแล้วกัน อืม ครับ ขอถามหน่อยสิคุณเฉลยมาแล้วแหละว่าทำไมต้องเป็นกุหลาบสีน้ำเงินคะพี่อยากชอบความหมายนะหรอข้อหมายของกุหลาบสีน้ำเงินคืออะไรเล่าให้ฟัง อ๋อ หน่อย ไอ เขาส่งมาบอกว่าพี่ฝนไม่ใช่ความหมายนี้นะเขามีความหมายของเขา กุหลาบสีน้ำเงิน ไม่คือผมมาทำวาดรูปลง เสื้อ เสื้อตัวเองเราใช้ปกติผมจะใช้กุหลาบสีแดง อ่า ถือว่าใช้กุหลาบสีแดงมาตลอด แล้วแค่มีความรู้สึกว่ารอบเนี้ยอยากเปลี่ยนสีกุหลาบ แต่ก็อยากให้มันมีความหมาย แล้วก็ไปนั่งหามาว่า ตอนแรกจะไม่วาดกุหลาบจะเป็นดอกไม้อื่น แล้วก็ไปหาความหมายของอะไรสักอย่างมา แล้วไปเจอกุหลาบสีน้ำเงิน ความหมายมันคือเกี่ยวกับการอดทนรอคอยและสมหวังอะไรประมาณนั้นของกุหลาบสีน้ำเงิน คือมันมีความหมายของแต่ละเว็บมันก็จะไม่เหมือนกันถูกป่ะครับแต่มาเจอเว็บนี้ที่รู้สึกว่าเอ้ยความหมายมันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทำเป็นความหมายอันนั้นนะแล้วมันจะดูมีความหมายเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็เลยเอากุหลาบสีน้ำเงินมาใช้ อันนี้พี่สัญญากับแฟนคลับไว้ว่าพี่จะถามคำถามนี้กับพี่คิดตอนที่พี่เล่นเกมอ่ะที่ไปงานอีเวนต์แล้วคุณตอบหนังแล้วเขาตอบซีรีส์ทำไมคุณต้องเขิน ฮะ จำได้ป่ะที่คุณไปเล่นเกมงานอีเวนต์น่ะแล้วที่คำตอบอ่ะคุณสิทธิ์เขาตอบซีรีส์แล้วคุณตอบหนังแล้วคุณบอกว่าคำตอบของเขาทำให้คุณเขินอ่ะจำได้ป่ะ ขอพยายามนึกก่อน อันนั้นคำถามมันเริ่มจากอะไรนะ หมายถึงว่าให้ทายอ่ะจำได้ป่ะ ทาย จำได้แต่โจทย์ของมันคือ เหมือนที่เลือกว่าหนังหรือซีรีส์แล้ว อ่า คุณตอบซีรีส์แล้วคุณอ่ะ แต่คุณเลือกหนัง แล้วคุณก็พูดในงานอีเวนต์ว่าคำตอบของเขาทำแต่กูเขิน อ๋อไม่คือบอกกับพี่สิงห์ว่าช่วงเนี้ยคือโดยปกติอะเป็นคนชอบดูหนัง ดูแต่หนังเลยแต่ว่าช่วงเนี้ยผมติดนิยาย ติดอ่านนิยายรักแบบกุ๊กกิ๊กแบบเห็นเขารักกันแล้วเราเขินน่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมจำได้ลงจากเครื่องบิน กลับจากหนองคายตบไหล่ผมมาอยู่ฟินพี่ฟินจ้ะ เป็นการ์ตูนในเว็บตูนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันคล้ายๆกับซีรีส์นั่นแหละใช่ซึ่งช่วงเนี้ยติดแบบนิยายรักอ่านแล้วแบบเห็นเขารักกันแล้วเราเขินอะไรอย่างเงี้ยแฟนข่าวเขาคงไปตีความว่าแหมช่วงนี้อินเลิฟหรอถึงเปล่าช่วงเนี้ยอยู่ๆก็อินนิยายแจ่มใส ใช่ โอเคค่ะ เจอกันวันที่ 4 ครับ วัที่ 4 เจอกัน 10 โมง 5 นาที ผมจะช่วยทุกๆคนกดบัตรครับ 10 โมง 5 นาที เราต้องทำให้มันได้ อ่า เพื่อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ